ต้องทูพีพลอยเชอร์มานสวีทล่องเรือหวานที่ภูเก็ตโลกทั้งใบเป็นสีชมพูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องปากซอยสายหนึ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะพลอยอิ่มแล้วพลอยอิ่มแล้วจริงๆชวนมาทำไมก็ไม่รู้บอกว่าไม่กินไม่อยากกินกินไม่ลงแล้วเนี่ยเป็นน้ำเต้าหู้ต่อนี่น้ำเต้าหู้ต่อขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ